อันนี้ขนมปังหมดเกลี้ยงเลยใช่นี่น่ะเหลือขวดเดียว เหลือขวดเดียวไม่เอาน้ำเปล่าเหลือขวดเดียวแต่น้ำที่ผสมแบบน้ำรสส้มน้ำตอนนี้เวลา10 นาฬิกานะคะสถานการณ์ตอนนี้เมืองนาริตะฝนตกลมกระโชกไม่แรงยังไม่แรงจะว่าแรงก็แรงนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตว่าเขาจะเปิดหรือไม่เปิดนะคะรีบไปรีบกลับก่อนประยุทธ์จะเข้าตอนบ่ายในข่าวเขาบอกว่าเข้าตอนเที่ยงนะคะแต่ไม่รู้ว่ามันจะมาเร็วกว่าหรือว่าจะมาช้ากว่าต้องรอดูกันต่อไปเพราะว่าเราก็คาดการสถานการณ์ไม่ถูกนะคะว่ามันจะมารูปแบบไหนติดเก่าหน้าต่างปิดเทปกาวกันหมดหลังคานี่หลังคาอันนี้จากพายุลูกที่แล้วนะคะหลังคาปลิวเขาก็ยังไม่ได้ซ่อมเนาะซ้ำนะซ้ำอีกสารคนหลังคาพัดหลังคาพัดนี่สังเกตดูหลังนั้นก็มีผ้าพังสีฟ้าปิดหลังคาไว้นะคะก็ผ้าพังอ่ะเขาเรียกว่าอะไรผ้าใบเหรอผ้าใบนั่นแหละอู้ไทยไปแลดเมืองนั่นเนาะรถขยะมันเนาะไม่รู้ใจสังเกตดูรถไม่วิ่งเลยเขาก็อยู่บ้านเนาะฝนเริ่มแรงแล้วตกทีมากเปิดบ้างเนี่ยเปิดไหมเนี่ยไม่เปิดหรือเปล่าก็ยังมีรถจอดนะโอ้ปิดลงไม่เปิดอยู่เปิดเหรอนั่นไงก็มีไฟเปิดอยู่เลยนะก็รถจอดอยู่ทำไมไม่มีคนเลยอ่ะไม่เปิดปิดเอาเหรอปิดไม่เปิดโอเคยัดที่ไหนไม่เปิดเขาบอกไม่เปิดโอ้ติดสกอตเทปสกอตเทปเต็มเลยปั๊มน้ำมันก็ปิดนะคะปิดหมดเลยที่ไหนก็ไม่เปิดเลยพายุเข้าเมเซียเปิดอยู่มั้งเป็นเมเซียโทรายารุเปิดเลยไหนอ่ะโทรายารุเหรอโอ้แรงขึ้นเรื่อยๆเมเซียเปิดอยู่ปิดไม่มีที่ไหนเปิดหรอกเธอมีแต่ยักษ์ซื้อแล้วมั้งก็มันเปิดตลอด24 ชั่วโมงยักษ์ซื้อเนาะไม่ทันนี่เธอก็อยู่ไปทำงานอยู่ไม่ไปหรอกฟังเสียงฝนแล้วน่ากลัวกลับบ้านดีกว่าไหมเธอ
นี่แค่หางมันแล้วเนี่ย ไม่หางแหละ มันจะตัวพายุยังไม่มาถึงเลย เอาเหรอ เพิ่งจะขึ้นฝั่งนี่โดนหางมันแล้วเนี่ยยังไม่ถึงเลยเนี่ย อันนี้ร้านของมือสองนะคะปิดหมด ร้านใช้ไฟฟ้าปิดหมด ร้านเครื่องใช้ไฟฟ้า ปิดหมดเลย ร้านโทรศัพท์เทปติดโอ้ยไปได้ร้านราเมง ปิดหมดไม่มีที่ไหนเปิดเลย ทุกร้านสังเกตดูจากรถนะคะ ปกติรถจะเต็มถนนเลยวันนี้ วันเสาร์เนาะ ไปปกติวันเสาร์รถจะเยอะ แต่วันนี้ ไม่มีใครออกบ้านเลย ไม่มีใครออกบ้าน โอ้ป้ายหลุดได้ไง เฮ้ยโอ้ป้ายหลุดแล้วเนี่ย ว่าออกมั้ง โอ้ย เขาออกหรือเปล่า เฮ้ยร้านนี้เปิดอยู่เว้ยรถขยะร้านนี้เปิดอยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะเหลือให้เราไหมจะมาซื้ออะไรเนี่ย จะมาซื้ออะไรเนี่ยเฮ้ยระวังเฮ้ยรถมันถอย หาของขบคิ้วสิ みんな食べ物でしょ。 ก็น่าจะมีขายอยู่นะไปลูกลงบางทีก็เปิดบางทีก็เปิด อันนี้มันเขียนว่าวันพรุ่งนี้วันที่13จะหยุดนะคะ ปกติร้านนี้เปิดตลอด24ชั่วโมงนะคะ แต่ก็ยังปิดอ่ะ เราจะมาซื้อน้ำกันอีกมาเพิ่มซื้อน้ำเพิ่ม薬トラックとウェブインター店にご来店いただきまして誠にありがとうございます。กางเกงเปียกนี่ไงน้ำอ่ะผ้าอนามัยขนมโล่งเลยอันนี้โล่งแต่ก็ยังดีที่มันเหลือเนาะอันนี้คาปูราเมงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ แต่เหล้ายังเหลือเพียบใครจะกินเหล้าก็ได้ นี่ประทังชีวิตได้ ประทังชีวิต ต้มยำกุ้งมีเยอะเลย ซื้อไปเยอะแล้วไม่ใช่เหรอ น้ำอ่ะแจกได้น้ำอ่ะ ลูกอยู่ไหน นี่หลังอยู่ข้างหลังไปข้างหลังน้ำชายังเหลือนะ แต่ว่านู่นน้ำ น้ำเปล่า น้ำโค้กยังเหลือเต็มนะ นี่โซนน้ำเปล่า ไม่ใช่ซันโตรี่โอจ้าหมดอ่ะ อันนี้น้ำ น้ำเปล่าก่อนไม่แพงยัง ทำไม นะ มันแพง ขวดละ200 กว่า ไม่ใช่ Deep Sea Water ทำไม น้ำอะไรไม่รู้ น้ำทะเลเหรอ นี่อ่ะน้ำเปล่า อันนี้ก็น้ำเปล่า น้ำเปล่าใช่เหรอ ใช่นั่นน่ะเหลือขวดเดียว เหลือขวดเดียว ไม่เอา น้ำเปล่าเหลือขวดเดียว แต่น้ำที่ผสมแบบน้ำรสส้มน้ำเนี่ยรสส้มอย่างเงี้ยน้ำกลิ่นบลูเบอร์รี่อะไรอย่างเงี้ยจะเหลือน้ำกลิ่นส้มน้ำกลิ่นโยเกิร์ตอันนี้ก็น้ำเปล่าโคลาเหรอแก๊สกระป๋องนะคะหมดเลย ไม่มีเลย ไอเตาแก๊สก็หมดแก๊สปิกนิกอะแก๊สกระป๋องอะ โอ้ ตุนไว้มาม่าไพรฟัง ไม่ขายคุณละโซนคุณซื้อขนมปังขนมอันเนี้ยบิสเกตตัวเอ็ดบิสเกตเอาอะไรดีอันนี้ดีกว่าคุกกี้ไข่
เอาอะไร 何？ บิสกิตโตกินไหม は2つ。อืม ใช่ 僕อันนี้บัสตาร์ด ビスケットはどこでも食べられる。 โอ้ 非常食にもなるからビスケット。チョコはなるかな。 อืม ช็อกโก チョコは溶けちゃうから無理だね。 อืม มีอยู่ไม่ใช่เหรอ อันนี้อะไร 死んで。 อันนี้จะเป็นพวกเจลลี่นะคะ เจลลี่ ขายเอาไหม ไม่เอา ที่บ้านมีอยู่ไม่ใช่เหรอ โอ้นี่ดิ อันนี้ฐานเกลี้ยงเลย นี่เลยก้อนใหญ่ใช่ไหม เนี่ยแหละ นี่แค่นี้ แต่มันต้องใส่4 ก้อนนะ มี4 ก้อนพอดีเลยหมดแล้ว これじゃないの？こっちの方がいいんじゃないの？ ไม่ใช่ อันนั้นซื้อมาแล้ว 次？ อันนั้นฐานชาร์จ หืม ฐานชาร์จ ไม่ใช่ครับ これは？ ไม่ใช่เนาะนี่ของยี่ห้อฟูจิซื้อไง ฐานชาร์จ じゃあこれは？ เป็นยังไงอ่ะ これ。 ฟูจิซื้อยี่ห้อมันเนี่ย ママこれは？ อันนี้กี่บาทต้องเอาลูกไหนมา ทานชาติได้ยังไง นี่ เอาเนี่ยยี่ห้อเนี่ย ฟูจิซื้อเนี่ย ユーカリ。 เอาอย่างไร ขัดใจ ไม่กี่แก้ว เขาติดบ้านหรอกมีต้องใจ4 อันอ่ะ ถ้ามันจะดีกว่าเราซื้อไปดิ โอ้โหบอเอามาอันกับปอแล้ว อันนี้ซีเรียลหมดแล้ว ไม่มีอ่ะ ไป ไปเอาลง อันนี้ขนมปังหมดเกลี้ยงเลย เกลี้ยงเลยขนมปัง เหลือชิ้นหนึ่ง นี่ไม่มีแล้ว อันนี้เทปปิดก็ไม่มีแล้วเอาปิดก อะ ระ ไร จก ที่จำเป็นอ่ะหายหมดยังไม่หายก็ซื้อไปหมดแล้ว ส่วนมากน้ำดื่มจะขายดีเนาะ อาหารแช่แข็งมันกินง่ายไม่ต้องปรุง ดูสิ คาราเกะขายหมด อันนี้ตรงนี้จะเป็นน้ำเปล่าเนาะ หมาที่เราบ้าน บะหมี่ นั่นน่ะ จะเป็นพวกซุปเนาะ แล้วก็อาหารกระป๋อง うんอาหารกระป๋อง ノネコスープ。 ปลากระป๋อง เอ้ายูนิโกโรยังเปิดอยู่เหรอ เปิดใครยังไม่คุ้นเปิดเลย อันนี้ร้านอาหารจีนก็ปิด เซเว่นล่ะ เซเว่นล่ะ เซเว่นเปิด เซเว่นเปิดติ้งดองรับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ ร้านปิดหมด ครับป้าชูชีเปิดอยู่ เปิดอยู่แล้ว เปิด อ๋อ ในเทพเนี่ยที่มันซื้อมาน่ะ ก็สโตร์ ปิด ปิดเหรอ ปิด ร้านนี้ปิด เดนนิสก็ เด ปิด นนิสก็ปิด เดนนิสปกติจะเปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ปิดเลย เอาชัตเตอร์ลงเลย ร้านซาลอนยังเปิดอยู่นั่นนะสังคมด้วยนะ
ทำไมมันชอบกันแท็กซี่ใคร ไปดูปั๊มน้ำมันอีกใช่ เจ้า ฮะ เจ้าอ๋อร้านมือสองยังเปิดอยู่ปะ ไม่เปิด ติดกระจกกันอยู่ อ๋อ อันนี้บีจีก็ปิด อันนี้เอาป้ายลงหรือเปล่ามันไม่ลง เอ เนี่ย อร้านนี้เอาป้ายลงหมดนี่ร้านรถเนี่ยเอาป้ายลงหมด ปกติมันจะป้ายทึบนะไหนเอามาดูปั๊มน้ำมันปั๊มนี้ ปิดใส่น้ำมันหมดแล้วมั้ง เปิดอยู่ไหมเนี่ยโอ้ย ปิ ปิ ด ดปั๊มน้ำมันปิดซูกิยาอะไร เปิดอยู่ ซูกิยาเปิดอยู่ ปิดดิไม่ได้เปิดปิด เนี่ยเอาเทปไปติดใหม่ด้วย กินกับ パパは กินเลยผมมัก